นี่คือการเล่าเรื่องย่อภายใน5 วินาทีของ Kiss Me Again เกิดจากการที่มีวันหนึ่งพี่แก้วมาถามว่าพี่แก้วถามว่าเราสองคนเนี่ยจะเล่นเป็นคู่กันได้ไหมไปถึงกองวันแรกเนี่ยเราหน้าร้ายไงเขาบอกว่าคนนี้เป็นผีไอเนี่ยหน้าจืดๆอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นพีทไม่ได้ไอเนี่ยหน้าแบบน่าจะทำแผนชั่วได้ดีมึงรู้งานนี่หว่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นฉากเปิดคือฉากเดินเข้ามาในร้านได้เหมือนตอนนั้นพอเดินเข้ามาก็ไม่ชอบหน้าสวัสดีไหนว่าจะมาคนเดียวไงเลนตัวหมอกอ่ะเป็นเพื่อนกันเลนแล้วชอบพาเลนไปหาเรื่องแบบไปมีเรื่องโชคต่อยแล้วกับเรื่องเดือดร้อนมันก็มาถึงเราแล้วเราก็เป็นห่วงน้องเรารักน้องเราแล้วก็จะไปด่ามันบอกให้เลิกคบเป็นเพื่อนกับมันเพราะในเรื่องนั้นนะคีย์หลักของมันคือต้องคิดแผนที่ให้แสนกับไอชื่ออะไรธาดาเนี่ยมาแกล้งหลอกว่าเขามีอะไรกันอะไรเราจะเป็นคนจัดฉากตอนจบมาเฉลยว่าที่เราทำอย่างนั้นเพราะก้าวคือเราเป็นแฟนกันตอนนี้กูชอบแค่มึงปะวะทั้งเรื่องของ Kiss Me Again จะเป็นเรื่องของความจากคนไม่ถูกกันมันพัฒนาความสัมพันธ์มาได้ยังไงอะไรจนแบบชอบกันแล้วก็สุดท้ายคือปั้มกันกูแค่คานแม่งไอ้เจี๊ยกูหัวมึงแหละจูบมันต้องแบบนี้นี่คือการเล่าเรื่องย่อภายใน5 วินาทีของ Kiss Me Again คือเกลียดกันแล้วก็เริ่มแบบพัฒนาความสัมพันธ์โดยการปั้มกันแล้วก็ชอบกันนี่การเล่าเรื่องย่อก็เป็นแฟนกันจะทำอะไรอ่ะตอนสุดท้ายนี่ก็จะมีกลุ่มไม่ก็ตรงกลางมีวินตรงกลางด้วยมันจะมีนักเลงมาทำลายร้านนะครับตอนจบแล้วสุดท้ายแล้วผมก็แบบเข้าไปช่วยพอดีเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้นระหว่างผมกับซันตั้งแต่ Kiss Me Again จนถึงแบบเรื่องเนี้ยทุกครั้งที่มีเรื่องใช่ไหมพี่ซันจะเป็นคนหาปัญหามาให้แล้วคนโดนต่อยก็คือหมอกแล้วสุดท้ายหมอกก็จะโดนเราด่ากูแค่เป็นห่วงน้องชายกูเฉยๆที่ต้องเป็นเพื่อนกับมึงก็ไปต่อที่ Our Sky จุดเก้าก็คือแบบแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อจะให้พีทยอมออกไปด้วยยอมทำนู่นทำนี่ด้วยแต่สุดท้ายคือพีทก็รู้อยู่แล้วแหละจริงมันโกรธปะมันไม่โกรธมันรู้อยู่แล้วฉันรู้ตัวเองนะมันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องแบบไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนกลางๆเรื่องก็เนี่ยแหละมันก็คือเป็นความแบบลิ้นกับฟันอะไรเงี้ยในเรื่องเนี่ยมันก็ซึ่งสุดท้ายตอนจบก็สุดท้ายตอนจบก็ไปกินอาหารจีนกันลิ้นกับฟันถูกันไปเลยมึงเนี่ยชอบเถียงกูเนี่ยมึงเถียงกูอยู่เนี่ยมึงก็เถียงกูเถียงเรียกว่าเถียงมึงก็เถียงกูแหละเฮ้ยเล่นอะไรมึงเนี่ยก็ภาคนี้เนี่ยมันก็เล่าของชีวิตของการเป็นแฟนกันแล้วและเป็นแฟนที่จะกำลังสร้างอนาคตด้วยกันดาร์กบูคิสก็จะไม่ชอบกันเหมือนเดิมครับทะเลาะกันตลอดเฮ้ยเล่นอะไรวะตรงนี้มันห้ามดูดบุหรี่ไม่มีป้ายบอกเลยคู่นี้มันแปลกๆป่ะวะไอ้คู่นี้นะมาก็มาคู่หายก็หายคู่อะไรมึงจะตามมันไปด้วยไงใช่แม่คนเดียวกันเหรอพี่มันเริ่มอยากที่จะโตขึ้นเพื่อดูแลก้าวซึ่งเป็นคนที่ต้องสู้ชีวิตเพื่อแม่เพื่อนน้องอะไรอยู่แล้วในขณะที่มันเป็นคนรวยที่ไม่ทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรไม่คิดอะไรมันก็ต่อยตีมันก็เจาะหูมันก็นั่งเสียยิ้มทำให้พ่อภูมิใจเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันถึงจุดเปลี่ยนตรงที่แบบถูกเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นก็เลยเป็นเรื่องของพีที่ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองเติบโตขึ้นเพื่อให้พ่อยอมรับให้ก้าวยอมรับติวเตอร์ดังหูพี่ก้าวงั้นผมขอฝากลูกศิษย์เพิ่มอีกสักคนไม่อยากเป็นตัวปัญหาใครแล้ววะมึงก็เลิกทำตัวแบบนี้ดิวะมึงคุ้มกับชีวิตมึงเหรอจะให้ผมทำไงมึงมาทำงานกับกูที่ให้มาทำงานที่ร้านเพราะว่าคือได้อยู่ในสายตาด้วยจริงก็ไม่ใช่อะไรครับอยากได้ตังค์คืนก็เลยชวนมาทำที่ร้านสุดท้ายไม่ได้ตังค์ไม่ตัวแทนภาคนี้เป็นเรื่องของการยอมรับการก็จนแบบชอบกันแล้วก็สุดท้ายคือปั้มกันทั้งที่แบบเราบอกทุกคนบอกแบบเราอยากบอกมากแต่ในขณะที่อันนี้นี่ไม่รักโกรธทำไมถึงไม่ยอมบอกนี่ก็เป็นอีกคอนฟ lict หนึ่งของเรื่องนี้ว่าพีก็จะมีความแบบน้อยใจว่าแบบก้าวแบบดูไม่รักเขาเท่าที่เขารักก้าวเลยใช่คือ Dark Blue Kiss เนี่ยอันนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบมีเนื้อเรื่องมีอะไรให้แบบมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเทปภาคที่แล้วมันกับกุ้งกิ้งคือแบบเจอกันทะเลาะกันแล้วก็ปั้มกันไงแล้วก็ดาร์กบูคิสนี้แบบมีเรื่องหน่อยว่ายวนไปเรื่อยๆเวียนหัวเลยปะทองกูไม่ชอบหน้ามันอ่ะมึงแม่งใช้แต่อารมณ์อ่ะไม่เคยฟังกูอธิบายก่อนเลยเก็บเงินมุ้ยซื้อที่สอเรียนนะงั้นผมซื้อทิชชู่พี่แล้วกันครับเผื่อพี่แพ้เนี่ยจะได้ไปเช็ดน้ำตา
ำหรับพีทเก้านะครับใน Dark Blue Kiss นี้นะครับตัวละครว่ายิ่งแบบเราเล่นกันมาแล้ว 3 ปีเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าก้าวมันคิดยังไงพีทมันคิดยังไง ภาคที่ผ่านมาเราอาจจะเหมือนพีก้าวเหมือนเพื่อนเราที่รู้จักกันผ่านๆเผลอๆอะไรเงี้ยแต่ภาคนี้เราจะได้มาเป็นเพื่อนที่เรารู้ทุกมุมกับเพื่อนสนิทกันมากขึ้นกับพีก้าวคนดูทุกคนจะได้มาสนิทกับพีก้าวมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแค่บางๆว่าพีมันก็นักเลงหัวร้อนชอบต่อยตีแค่เนี้ยส่วนก้าวก็ยิ้มๆติ๋มๆแค่เนี้ยแต่ภาคนี้มันเห็นหมดเลยแบบ เห็นความกลม ความ ของตัว ขี้ ละคร งอนความ นู่นนี่ ขี้หึงความไม่ยอมความอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ทำให้แบบมันมีแบบมีมุมมีอะไรมากขึ้นแบบ ใช่ เข้าใจตัวละครอะไรกันมากขึ้นครับ ครับ ยังไงก็อยากให้ติดตามกันด้วยนะครับผมกับ Dark Blue Kiss นะครับไม่ใช่แค่คู่เราสองคนนะครับยังมีบอสกับฟลุกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับกับ Dark Blue Kiss ครับ ครับผมฝากด้วยครับ กูว่าจริงๆคนเป็นพ่อแม่เขารู้หมดเว้ยว่าลูกเป็นไรแค่เขาจะพูดไม่พูดเท่านั้นเองกูถามอะไรหน่อยดิ ถ้าเกิดวันหนึงเราเลิกกันขึ้นมา มันจะเป็นยังไงวะ ไอ้ก้าว เรื่องเลิกกับมึงอะไม่มีทาง